โอเคงบ200 บาทได้มา3อย่างทอน10 บาททั้งหมดก็192 บาทแม่ค้าลดให้2 บาทเป็น190 บาทมาดูกันว่า190 บาทเนี่ยไปซื้อมาจากแพได้อะไรบ้างอันนี้คือปลามาดูปลาได้มา5ตัวนี่เลยปลาได้ปลามา5ตัวดูก่อนปลานี่80 บาทเฮ้ยไม่ใช่ปลาโลละ80ก็0.6ก็อยู่ที่48 บาทปลา48 บาท5ตัวต่อไปก็เป็นปลาหมึกนี่ก็เท่าไหร่อะปลาหมึก39 บาทปลาหมึก39 บาทก็เป็นหมึกกล้วยนับดู1 2 3 4 5 6 7 8ตัว39 บาทแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นกุ้งก็จะแพงมาหน่อยกุ้งเนี่ยกิโลละ350 บาท4ตัวเนี่ยก็105 บาทเป็นไซส์จัมโบ้นี่เลยกุ้งไซส์จัมโบ้เป็นกุ้งทะเลนะไม่ใช่กุ้งบ่อกุ้งทะเลได้มา4ตัว1 2 3 4ตัวนี่เลยทั้งหมดวันนี้190 บาท190 บาทนี่เลยได้ทั้งหมึกได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งแล้วไปดูกันเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ทำอะไรกินกันพอเลย